ว่ากันว่ามนุษย์เราได้ก่อกำเนิดมาพร้อมกับความเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเป็นการบันดาลให้เกิดขึ้นจากเทวดาพระเจ้าหรือพูดผีปีศาจและถ้าหากความเชื่อได้กลายมาเป็นความงมงายก็อาจจะเป็นดาบสองคมที่ทิ่มแทงตัวเองและคนรอบข้างได้วันนี้หลอนไดอารี่จะมาเล่าเรื่องราวของหมอผีอำมหิตในประเทศอินโดนีเซียที่กลายเป็นคดีอันโด่งดังและชวนผวาไปทั่วทั้งโลกย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2540เหตุเกิดที่หมู่บ้านอามันดาไมชาวไร่อ้อยได้แจ้งว่าพบหลุมผิดปกติจึงใช้ไม้แหย่ลงไปและได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งตีจมูกขึ้นมาชาวบ้านจำนวน6 คนจึงช่วยกันขุดดินและได้พบกับความน่าสยดสยองนั่นก็คือศพที่เน่าเปื่อยศพดังกล่าวคือร่างของนางเดวีวัย21 ปีและเมื่อข่าวแพร่ออกไปว่าพบศพของนางเดวีที่เน่าเปื่อยอยู่ในไร่อ้อยชาวบ้านบางส่วนจึงได้ให้ปากคำกับตำรวจว่า3 วันก่อนหน้านี้พบเห็นนางเดวีครั้งสุดท้ายตอนที่เธอนั่งรถทีและเจ้าของรถทีก็ได้ให้ข้อมูลสำคัญว่าตนนั้นได้ไปส่งนางเดวีที่สำนักหมอผีอามัตสุรจีตำรวจจึงได้เข้าค้นบ้านของนายสุรจีและได้พบเสื้อผ้าของนางเดวีแต่นายสุรจีก็ปฏิเสธว่าตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของนางเดวีแต่ทว่าเมื่อตำรวจค้นบ้านต่อไปกลับพบหลักฐานที่สามารถมัดตัวนายสุรจีได้ในที่สุดนายสุรจีจึงยอมรับสารภาพว่าตนได้เป็นคนลงมือฆ่านางเดวีและเคยฆาตกรรมผู้หญิงไปแล้วถึง42 ศพตำรวจจึงเรียกรถตักดินเพื่อไปขุดไร่อ้อยและก็ได้พบศพที่ฝังอยู่ในไร่อ้อยจำนวน42 ศพตามคำสารภาพของนายสุรจีนายสุรจียังบอกอีกว่าตนอยากได้เวทมนต์ที่ทรงพลังจึงจำเป็นต้องฆ่าผู้หญิงให้ได้70 คนโดยใช้วิธีการรัดคอเหยื่อและถ้าหากกินน้ำลายจากเหยื่อก็จะช่วยรักษาโรคภัยทุกชนิดได้เมื่อได้ยินคำสารภาพสุดเลือดเย็นของนายสุรจีชาวบ้านก็ต่างหวาดผวาและโกรธแค้นนายสุรจีเป็นอย่างมากตำรวจได้สืบว่านายสุรจีไม่ได้ลงมือเพียงผู้เดียวแต่มีภรรยาของเขาอีก3 คนช่วยเตรียมการให้การฆาตกรรมดำเนินไปอย่างราบรื่นและคนในหมู่บ้านนี้ก็เคยมีการแจ้งความคนหายมากถึง80 รายแต่ไม่รู้ว่านายสุรจีนั้นเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่เพราะเหยื่อที่เสียชีวิตทั้งหมดนั้นกลายเป็นกระดูกหรือบางรายก็เน่าเปื่อยจนไม่สามารถระบุตัวตนได้ท้ายที่สุดศาลได้ตัดสินให้ประหารชีวิตนายอามัตสุรจีและปิดฉากหมอผีสุรจีฆาตกรต่อเนื่อง42 ศพได้ในที่สุดแต่ไม่นานมานี้ก็ได้เกิดคดีซ้ำรอยอันน่าสลดใจของชาวอินโดนีเซียขึ้นอีกครั้งในเดือนเมษายน พ.ศ. 2566ตำรวจได้เข้าจับกุมนายโตฮารีชายอายุ45 ปีผู้ต้องสงสัยว่าฆาตกรรมเหยื่ออย่างน้อย12 รายหลังจากพบศพจำนวนมากในสวนหลังบ้านของเขานายโตฮารีเรียกตัวเองว่าเป็นหมอทรงผีประจำหมู่บ้านบูเบซาบาลูประเทศอินโดนีเซียเชื่อว่าตนนั้นมีคาถา
ที่ทำให้ผู้คนที่มีปัญหาขัดสนให้มีเงินมีทองเพิ่มพูนมากขึ้นเป็นทวีคูณแต่เมื่อเหยื่อจับได้ว่าเป็นการก่อเหตุหลอกลวงจึงได้กลับมาทวงเงินคืนนายโตฮารีจึงกระทำการก่อเหตุฆาตกรรมด้วยการวางยาพิษโพแทสเซียมไซยาไนด์ร่วมกับยาระงับประสาททำให้เหยื่อแต่ละรายที่กลับมาทวงเงินเสียชีวิตลงและนายโตฮารีก็นำศพไปฝังดินในส่วนหลังบ้านของตนเองการจับกุมได้เกิดขึ้นหลังจากที่ลูกชายของเหยื่อรายล่าสุดของนายโตฮารีได้แจ้งตำรวจว่าพ่อของตนได้หายไปตั้งแต่วันที่24 มกราคม 2566พ่อของเขาได้ส่งข้อความบอกพิกัดปลายทางและได้สั่งให้ลูกชายแจ้งตำรวจหากตนไม่กลับมาภายในวันที่26 มีนาคมลูกชายได้ทำตามที่พ่อได้บอกไว้และแจ้งความในวันที่27 มีนาคม 2566เมื่อตำรวจเดินทางไปยังบ้านของหมอผีอินโดนีเซียรายนี้ก็พบกับหลุมศพตื้นๆอยู่เป็นจำนวนมากที่ส่วนหลังบ้านของเขาบางหลุมได้ฝังศพรวมกัน 2-3 ร่างและยังมีขวดน้ำแร่ฝังรวมไปกับศพด้วยตำรวจได้สืบและพบว่าไม่ได้มีแค่นายโตฮารีเพียงผู้เดียวที่เป็นผู้ก่อเหตุแต่ทว่าธุรกิจหมอผีจอมปลอมของเขานี้ยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดในกระบวนการโฆษณาล่อลวงเหยื่อที่มีความเชื่อด้านเวทมนต์ไสยศาสตร์แต่อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ได้ลงความเห็นว่าการฆาตกรรมในครั้งนี้นายโตฮารีได้ลงมือแต่เพียงผู้เดียวจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมทั้ง2เหตุการณ์ทำให้เห็นแล้วว่าหากจะเชื่อสิ่งใดควรเชื่ออย่างมีสติยับยั้งชั่งใจอยู่บนพื้นฐานของหลักความเป็นจริงจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่ทำมาหากินกับความเชื่อเพราะเราไม่สามารถล่วงรู้จิตใจของมนุษย์ที่อยู่ภายใต้กิเลสทั้งปวงได้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องหมอผีอินโดนีเซียฆาตกรต่อเนื่องหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ